สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมจิ๊บซากุระเนกันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เรามาอยู่กับสปอยอนิเมะนะครับนะสปอยอนิเมะมาแววนะครับนะหลังจากที่ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับนะก็คือยังมึนๆงงๆอยู่นะครับนะว่าจะทำอนิเมะเรื่องอะไรดีนะครับผมตอนนี้เรามีอนิเมะหนึ่งเรื่องที่ผมสนใจแล้วก็จะหยิบเอามาพูดนะกับอนิเมะที่เกี่ยวกับกีฬาที่เกี่ยวกับชมรมเชียร์ลีดเดอร์นะครับนะแล้วก็รวมถึงตัวละครคิราระสุดน่ารักนะฮะกับอนิเมะเรื่องนี้ครับอนิมาเย่โอเคอนิมาเย่นะครับนะอนิเมะที่เราจะมาพูดถึงในคลิปนี้กันนะครับนะก็ก่อนอื่นเนี่ยต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับที่เสียงผมอาจจะเบานิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังทำคลิปนะฮะกำลังพูดอยู่นะครับอัดเสียงอยู่นะครับในตอนตีสองนะครับตอนนี้คือตอนตีสองนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเบาหน่อยนะครับนะก็พูดแรงๆไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวมันจะเป็นการรบกวนคนอื่นนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะนะพอดีอยากทำนะครับนะก็จัดไปเลยกันแล้วกันนะครับนะอนิมาเย่นะครับเป็นอนิเมะซีซั่นที่แล้วนะครับนะสตูดิโอที่ผลิตเรื่องนี้ก็คือโดกะโคโบะนะครับนะสตูดิโอนี้ถือว่าเป็นสตูดิโอที่ผมชอบที่สุดเลยอันดับ1เลยนะครับนะส่วนอันดับ2ก็คือA1 Picturesนะครับนะเป็นแนวคอมเมดี้สปอร์ตสกูนะครับนะสปอร์ตเนี่ยคือความจริงมันเป็นเกี่ยวกับกีฬาเชียร์ลีดเดอร์นะครับนะเรามาเชียร์กันเถอะนะครับนะก็กีฬาเชียร์นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกีฬาก็แล้วกันนะครับนะซึ่งเรื่องราวเนี่ยเอาง่ายๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องเนี่ยมันไม่มีอะไรมากนะครับนะคือเรื่องเนี่ยก็เกี่ยวกับโคฮาเนะนะครับนะโคฮาเนะเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กน่ารักนะครับผมตาสีชมพูผมสีชมพูนะครับที่วันหนึ่งกำลังเดินทางกลับบ้านทันใดนั้นก็ได้เห็นฮิซุมินะครับนะที่กำลังเชียร์ลีดเดอร์กันอยู่นะครับทำให้โคฮาเนะเกิดแรงบันดาลใจที่จะตั้งชมรมเชียร์ขึ้นมาคืออยากเชียร์มากนะครับผมแต่ว่าในโรงเรียนที่เธออยู่เนี่ยไม่มีชมรมเชียร์ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับผมแต่หลังจากนั้นสวรรค์ทรงโปรดครับวันที่น่าจะเป็นวันเปิดเรียนมั้งหรือว่าวันแรกเนี่ยแหละนะครับผมมีนักเรียนเข้าใหม่มา1คนก็คือฮิซุมินะครับนะสาวหัวม่วงนะครับนะหัวม่วงหัวน้ำเงินนี่แหละนะครับผมเข้ามาในโรงเรียนของเธอนะครับและอยู่ห้องเดียวกันด้วยนะฮะซึ่งโคฮาเนะก็แบบตัดสินใจที่จะแบบขอให้ฮิซุมิน่ะเข้าชมรมเชียร์หน่อยนะครับแต่ฮิซุมิก็ปฏิเสธนะครับนะที่จะไม่เข้านะฮะนะแต่ว่าโคฮาเนะเนี่ยคือตามตื้ออย่างกับปิญญาณตามติดนะครับแบบดื้อรั้นให้ได้ให้ฮิซุมิน่ะเข้าชมรมให้ได้แบบทำชมรมให้ได้นะครับนะซึ่งถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยคนที่อยากจะทำชมรมเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยจะมีแค่โคฮาเนะเพียงแค่คนเดียวนะครับส่วนยูกิเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเธอเนี่ยคือจะปฏิเสธนะฮะคือปฏิเสธที่จะไม่เข้านะครับนะก็เลยแบบยังไม่เข้านะครับนะก็เลยไปขอฮิซุมิเนี่ยแหละครับผมมาดื้อดึงนะครับนะเพราะว่าหลังจากตอนแรกเนี่ยนะครับนะคือโคฮาเนะเนี่ยคือยอมแบบปีนต้นไม้เลยแล้วแบบบอกฮิซุเมะว่าฉันน่ะได้เห็นฮิซุมิเนี่ยเชียร์ลีดเดอร์อย่างสนุกสนานและฉันอยากให้เธอมาเข้าชมรมด้วยกันไงสุดท้ายฮิซุเมะนะครับผมก็ได้ใจอ่อนแล้วก็เข้าชมรมเชียร์นะครับร่วมมือกับโคฮาเนะโดยที่สุดนะครับนะโอเคซึ่งโคฮาเนะเนี่ยเป็นตัวละครที่กลัวความสูงนะครับเพราะว่ามีเรื่องในวัยเด็กนะครับนะโอเคหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าสู่ตอนที่2ตอนที่3เนี่ยก็จะเป็นการตามตื้อยูกินะครับนะคือยูกิเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของโคฮาเนะไงนะครับนะแล้วแบบเธอก็ไม่อยากจะเข้าชมรมนะครับนะแต่สุดท้ายก็แบบทนความแบบขยันขยอของโคฮาเนะไม่ไหวนะครับนะแล้วแบบเธอก็เริ่มสนใจแบบชมรมเชียร์มั่นเนินก็เลยแบบตัดสินใจที่จะโอเคเข้าชมรมเชียร์นะครับนะสำหรับยูคินะครับนะจนกระทั่งนะครับมีอยู่วันหนึ่งนะครับนะซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับนะที่เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลโรงเรียนบาสเกตบอลนะครับนะชมรมบาสเกตบอลหญิงนี่แหละมาขอร้องนะครับให้โคฮาเนะเนี่ยช่วยเชียร์หน่อยนะครับนะคือแบบเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้หน่อยมา
นะมาแสดงมาอะไรพวกนี้ในช่วงระหว่างพักนะฮะแล้วก็ช่วงเชียร์ด้วยนะครับในการแข่งขันบาสเกตบอลนะครับโรงเรียนนะฮะนะซึ่งคนนี้ก็ได้เรียกไอตัวละคร นักกีฬาหญิงคนนี้เรียกว่าบาสเกตเซนไปหรือก็คือรุ่นพี่บาสเกตนะครับนะรุ่นพี่บาสเกตนะครับใน My Anime List เนี่ยเขาเขียนว่าบาสเกตเซนไปเลยนะครับนะทำให้เราไม่รู้ชื่อจริงหรือชื่อเล่นของเธอเลยนะครับนะก็ไม่เป็นไรนะครับชื่อนี้ก็น่ารักดีนะฮะนะก็ทั้ง3คนก็ซ้อมอย่างขมักเขม้นแล้วก็ได้ไปเชียร์นะครับนะให้กำลังใจให้กับชมรมบาสเกตบอลหญิงนะครับมาจนกระทั่งสามารถเอาชนะได้นะครับผมในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีตัวละครหนึ่งโผล่มานะครับตัวละครนี้มีชื่อว่าทาเคชิมะนะครับทาเคชิมะโอเคขออภัยขอเริ่มแห้งแล้วทาเคชิมะนะครับจิมะโทษทีนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่โผล่มาในช่วงหลังนะครับในประมาณตอน4ตอน5นะครับตอน5หรอไม่ใช่ใช่ตอน5ตอน4ตอน5นี่คือโผล่มานะครับนะคือทาเคชิมะเนี่ยได้ไปดูการแข่งขันบาสเกตบอลพอดีนะครับก็ได้เห็นชมรมเชียร์ของโคฮาเนะอยู่พอดีเลยก็เลยแบบเกิดความสนใจนะครับนะคือตอนแรกเธอก็ปฏิเสธนี่แหละครับผมนะครับนะแต่ว่าสุดท้ายเธอก็เข้าชมรมด้วยอีกคนหนึ่งเป็นลำดับที่4นะครับนะซึ่งตัวละครทาเคชิมะเนี่ยตอนที่ผมเห็นเธอครั้งแรกเนี่ยผมนึกถึงใครนึกถึงเอบินะจังจากเรื่องน้องสาวผมเป็นอุมารุเรื่องนี้นั่นแหละคือหน้าตามันดูคล้ายๆกันนะหรือว่าผมจะคิดไปเองนะครับนะแต่ว่าหน้าอกเนี่ยเล็กไปหน่อย ถ้าเป็นเอบินะจังนี่คือโอ้โหใหญ่เลยนะฮะแต่ว่าทาเคชิมะเนี่ยคืออะไรนะซอฟลงมานิดนึงคือแบนลงมานิดนึงนะครับนะ จริงๆซึ่ง ทาเคชิมะเนี่ยเป็นคนที่ขี้อายนะครับขี้อายมากนะครับนะเธอไม่กล้าแสดงออกต่อหน้าต่อตาต่อคนอื่นนะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบอยู่คนเดียวอะไรพวกนี้เธอจะแสดงออกเลยนะครับนะเพราะว่าเธอเป็นคนที่เล่นเปียโนเก่งมากนะครับนะเก่งมากเก่งแบบขั้นเทพเลยก็ว่าได้แต่พอแบบคนอื่นมาหรืออะไรพวกนี้เธอก็จะไม่เล่นอ่ะคืออายนะครับนะประมาณนี้นะครับนะโอเคหลังจากนั้นเนี่ยประมาณตอน7ตอน8ก็จะมีตัวละครใหม่อีก1ตัวละครโผล่ออกมานะครับที่มีชื่อว่าคานะนะครับคานะเนี่ยเป็นเพื่อนเก่านะครับคือเป็นเพื่อนสมัยที่ฮิซุมิเนี่ยอยู่โรงเรียนเก่านะครับนะอยู่ชมรมเชียร์ด้วยกันเนี่ยแหละนะฮะนะเธอก็ได้แบบมาที่โรงเรียนนี้เหมือนกันนะครับคือมาอยู่โรงเรียนของโคฮาเนะเหมือนกันนะครับแล้วก็แบบตามติดฮิซุมิมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งแบบปรากฏตัวออกมานะครับนะแล้วแบบคานะก็มองคนอื่นเป็นศัตรูหมดเลยนะครับนะแล้วยกย่องให้แบบฮิซุมิเนี่ยเป็นพระเจ้านะครับนะคือแบบเทิดทูนบูชาเป็นอย่างมากนะครับนะประมาณนี้เป็นต้นนะครับนะซึ่งคานะเนี่ยเธอก็เก่งนะเรื่องชีลิเดอร์นี่ถือว่าเก่งมากๆเลยทีเดียวไม่เป็น2รองใครนะครับนะคือเป็นรองแค่ฮิซุมิอย่างเดียวเนาะนะครับนะก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับนะแล้วก็ได้ไปลงแข่งนะลงแข่งแบบระดับประเทศนะครับระดับจังหวัดนะก็ว่ากันไปนะครับนะถึงแม้จะไม่ชนะนะครับนะแต่ว่าก็ถือว่าได้รับประสบการณ์ที่ดีเหมือนกันนะครับนะโอเคก็ในเรื่องก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าในเรื่องไม่มีอะไรมากนะครับนะสำหรับอนิมาเย่นะครับนะมาดูทางด้านของการดีไซน์ตัวละครเนี่ยมาพูดเรื่องของอนิเมะเรื่องนี้แหละนะครับในเรื่องก็พูดไปแล้วนะครับนะเรื่องของการดีไซน์ตัวละครเนี่ยถือว่ายังตรงตามมาตรฐานของค่ายนี้เลยนะครับนะคือเห็นลายเส้นเนี่ยผมก็รู้เลยว่าเป็นค่ายของโดกะโกโบะแน่นอน100%เลยนะครับนะแล้วลายเส้นเนี่ยคือก็ดูเหมือนเมะอย่างอุมารุมากจริงๆผมรู้สึกว่ามันคล้ายกันเลยแหละนะครับในความรู้สึกของผมโดยเฉพาะทาเคชิมะเนี่ยก็คล้ายกับเอบินะจังนะครับอย่างนี้เป็นต้นมุโตโร่ก็ยังแบบคงตามสเต็ปของโดกะโกโบะเช่นเคยนะครับมาตามสเต็ปของเมคิราระนะครับก็ทำออกมาก็โอเคก็ดีนะครับก็ดีนะครับนะแต่ในเรื่องเนี่ยคือแบบค่อนข้างจะไม่มีอะไรมากนะครับนะไม่ซับซ้อนแล้วก็แบบคือแบบดูแบบสบายๆนะครับคือเมะเรื่องนี้มันทำออกมาแบบดูสบายๆนะครับนะในเรื่องก็โอเคนะครับนะแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่รู้เกี่ยวกับการชีลิเดอร์นะครับว่าชีลิเดอร์เนี่ยท่านี้เป็นท่าอะไรพวกนี้นะครับผมก็อาจจะทำให้งงเล็กน้อยนะครับซึ่งผมก็เช่นเดียวกันนะครับนะเพราะว่าบางท่านี้ผมก็ไม่รู้จักจริงๆเพราะว่าผมก็ไม่เคยดูชีลิเดอร์อะไรสักเท่าไหร่นะครับผมนะครับนะในงานกีฬาสีก็แบบแค่แบบตีกลองแล้วก็ร้องอะไรนะอีมอซ่อนผ้าหรือว่าแบบน้ำเก้งงวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นอะไรประมาณนี้นะครับนะไม่ได้แบบ
กระโดดโลดเต้นใส่ชุดเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็มีฟูอะไรพวกนี้คือไม่มีนะครับนะคือถึงมันจะมีแต่ก็ไม่ได้แบบเต้นแบบเหมือนในอนิเมะเหมือนอนิมาเย่หรอกนะครับหรือว่าในการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ต่างๆนะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับอนิมาเย่นะครับนะเรื่องนี้คือบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรมากนะครับดูสบายๆฆ่าเวลาผมตัวละครน่ารักนะครับนะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราได้รับจากอนิเมะเรื่องนี้ก็คือว่าการเป็นซัพพอร์ตที่ดีนั้นมันเป็นยังไงนะครับนะคือจริงๆนะเพราะว่าการแข่งขันกีฬาเนี่ยชีริปด้วยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะมันเป็นแบบซัพพอร์ตชั้นดีเลยทีเดียวนะครับนะเวลาแบบนักกีฬาเนี่ยโอ้รู้สึกเหนื่อยจังเลยอะไรพวกนี้พอเจอแบบสาวๆนะครับใส่ชุดชีริปเดอร์น่ารักนะครับมาแล้วก็เต้นให้กับเราพวกนี้โอ้โหบอกเลยว่าพลังขึ้นฮึกเหิมมาทีเดียวนะครับนะแบบว่าเฮ้ยสาวๆกำลังเชียร์นี่ว่าสู้ตายอะไรพวกนี้สู้ตายกูสู้ตายโว้ยอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ถือว่านี่แหละสายซัพพอร์ตที่แท้จริงที่แท้ทรูนะครับนะคะแนนนะครับผมที่ผมจะให้อนิเมะเรื่องนี้นะครับนะ My Anime List ให้ไป 7.11 นะครับส่วนของผมให้ไป7ครับ7แต้มนะครับ7เฉยๆไปเลยนะครับ7คะแนนนะครับสำหรับอนิเมะเรื่องนี้นะครับนะข้อเสียมีแค่อย่าง2อย่างแหละครับคืออย่างแรกคือใครที่แบบชอบอนิเมะแนวแบบสนุกสนานแนวมันๆหรือว่าแนวแบบตลกอะไรพวกนี้เนี่ยเรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ครับผมเพราะว่ามุกตลกเรื่องนี้คือแบบทำออกมาแบบเลื่อยเปื่อย แบบธรรมดานิดนึงนะครับนะตามฉบับของโดคาโคโบะนะครับนะแล้วก็ทางด้านของเรื่องท่าเต้นนะครับแล้วก็ท่าเชียร์เนี่ยถ้าใครแบบไม่เคยรู้จักมาก่อนเนี่ยก็อาจจะงงก็เป็นได้นะครับนะแต่ก็ดูสนุกดีนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับไม่ซีเรียสนะครับตัวละครก็น่ารักดีนะครับโอ้ลืมบอกไปข้อเสียอีกหนึ่งข้อคือเสียงตัวละครโคฮาเนะเนี่ยผมรู้สึกว่ารำคาญไปนิดนึงนะผมไม่ค่อยชอบเสียงนางเอกโคฮาเนะสักเท่าไหร่นะครับนะตัวละครอื่นๆนะโอเคแต่ว่าโคฮาเนะนี่ผมรู้สึกไม่โอเคนิดนึงนะครับนะก็แค่นี้กันแล้วกันนะครับนะก็ทั้งหมดก็ผมสำหรับอนิมาเย่นะครับนะคลิปนี้สั้นหน่อยนะครับเพราะว่าผมอัดตอนตี 2นะครับนะผมก็เอาแค่นี้พอกันแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวข้างบ้านเขาจะมาด่าเอานะครับนะ โอเคจบกันไปครับผมสำหรับอนิมาเย่ครับนะโอ้ยก็ไม่ดีแล้วตอนนี้นะครับนะก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับนะเพื่อให้ติดตามช่องของเรานะครับนะและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับนะเพื่อรับการแจ้งเตือนจาก YouTube ด้วยนะครับนะโอเคลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย